สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิพามาที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิชั้น4นะคะก็จะพามาเดินเล่นที่งาน Jungle Walk นะคะจะเป็นพวกสัตว์นะคะหายากชื่องานนะคะ Jungle Walk ท่องป่ามหัศจรรย์สำรวจเรียนรู้ชีวิตสัตว์โลกค่ะงานจัดตั้งแต่15กรกฎาคมนะคะถึง24กรกฎาคม2565ค่ะนี่บรรยากาศหน้างานนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดูก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะเปิดอาณาจักรผจญภัยในป่าไปกับเราสัตว์สุดพิเศษหาชมยากนะคะอาทิไลเกอร์ไฮยาชินมาคอนะคะเม่นเผือกยักษ์แอฟริกาสลอธคาบิบาร่านะคะและสัตว์นานาชนิดหลากหลายพันธุ์อีกกว่า150ชนิดค่ะก็เข้าไปกันเลยดีกว่านะคะพันป่าดูป่ากันก่อนเลยดีกว่าน่ารักเสื้อปลาเต่าก็มาจากฟาร์มต่างๆนะคะเต่าน่ารักอ่ะอันนี้ตัวใหญ่เต่าชูคาต้าค่ะ 2,000 บาทนะคะด้านนี้มีอะไรน้องหมาใช่หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนะตัวใหญ่น้องน้องหนาวหรือเปล่ามีของเล่นนะคะตรงนี้เป็นซุ้มให้อาหารแกสบี้นี่น้องน่ารักอ่ะนี่น่ารักงูจงบานงูค่ะที่เขาถืออยู่ที่มือนางเงือกขี่รถไป6,500นะคะบอลไพทอนโอ้ยมีทุกกระปุกค่ะนี่หาหรือว่าขู่อะคะเมื่อกี้เนี่ยคุยทำไมเด็กๆมากันแต่เช้าเลยเนี่ยยังไม่เที่ยงเลยค่ะเด็กๆทั้งนั้นเลยนะคะงานนี้นี่แคมปิ้งน่าถ่ายรูปมากเลยถ่ายได้ปะสวยอะเด็กๆเยอะโอ้ยเชื่องใช่ไหมนกอินทรีนกอะไรอ่ะ น
แซนแคทแมวทรายค่ะนี่ขอซูมนิดนึงเขาก็เหมือนแมวเทาเหมือนกันนะเดี๋ยวดูหน้าเขาอุ้ยไม่เหมือนหน้าไม่เหมือนนะคะน้องน่ารักอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าอุ้ยน่ารักหน้าตาน่ารักอ่ะเป็นฟอกล่าไม่หรอมันเป็นพันธุ์อะไรทำไมตัวเล็กแค่นิดเดียวตัวนี้อะไรมาดูตัวนี้You can look around. Okay. ยืนในกระแบบไทยด้วยเหมือนแมวไงเนี่ย อันนี้คาราเคิลนะคะก็เป็นถิ่นกำเนิดจากแอฟริกาเป็นสัตว์ตระกูลแมวค่ะเพื่อนๆอุ้ยหลับสบายเลยหลับค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะคะไฟแมวอ่ะพี่ว่าเอาหลบไปด้านในดีกว่าตรงนี้เป็นเซอร์เวลนะคะเซอร์เวลก็เป็นเป็นแมวอีกอะน้องนอนอยู่ข้างในอะค่ะอันนี้อะไรเอ่ยเหมือนเม่นยักษ์แอฟริกันนะคะตัวเบลเลอร์เลยตัวใหญ่เฮ้ยสลัดขนไหมอ่ะขยับดีกว่านะคะอันนี้ก็เม่นค่ะริชซูมเอาไว้เลยดีกว่านะคะเพราะว่าค่อนข้างไกลประมาณเกือบ2 เมตรนะคะกว่าจะถึงตัวน้องกรงแน่นหนากันสลัดขนเต็มที่เม่นยักษ์แอฟริกันเผือกค่ะตัวนี้ซูมไว้บุชเบบี้นะคะถิ่นกำเนิดแอฟริกาเป็นสัตว์ตระกูลกลุ่มลิงไหนอะน้องนอนในบ้านน่ะเพื่อนๆไม่ออกมาโชว์ตัวเลยอะนี่จิ้งจอกทะเลทรายใบหูใหญ่กว้างนะคะเหมือนกระต่ายเลยอะโอ้ยน้องน่ารักจังโอ้ยน่ารักค่ะตัวนี้อะไรเอ่ยแฮร์รี่ด็อกค่ะถิ่นกำเนิดอเมริกาเหนือนะคะเป็นกระจอกดินชนิดเป็นกระรอกดินนะคะมีพฤติกรรมชอบยืน2 ขาน้องทำอะไรนี่น่ารักอ่ะมีสัตว์มาโชว์นะคะทั้งงานเลยค่ะเป็นสัตว์หายากนะคะนี่เจ้าหนูชื่ออะไรเอ่ยลีเมอร์หางแหวนนะคะถิ่นกำเนิดเกาะมาดากัสการ์เป็นสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์ที่มีมาก่อนลิงเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นหายากมีพฤติกรรมส่งเสียงร้องเมื่อออกหากินหน้าตาน่ารักอยากให้ดูนะตัวอะไรนี่ยังยากเหมือนกันนะ
สล็อตน้องอยู่ไหน สล็อตถิ่นกำเนิดอเมริกาใต้ค่ะอยู่ไหนอะ ตัวอะไรอ่ะ Sloth โอ้ยอยากดูสล็อตแต่เขาไปไหนอะไม่เห็นอะเห็นไหมอะเพื่อนๆ ไม่เห็นเว้ยก็จะคานออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ยังหาไม่เจอเลย อยู่ไหนอ่ะไม่มีตัวเหรอมันอยู่ในรังแน่เลย ไม่เจอเพื่อนๆสล็อตเนี่ยหาไม่เจอเดี๋ยวเขาจะเป็นอะไรที่คานช้ามาก แล้วเมื่อไหร่เขาจะออกมาล่ะทีนี้ ไม่ยนไม่ให้โชว์โฉมเลยเมียแคทนะคะ น่ารัก นี่ตัวอะไรเอ่ยไคอาตินะคะ สัตว์ตระกูลเดียวกับแรคคูนอุ้ยโซนอ่ะ โซน เดี๋ยวลองวนมาหาสล็อตอีกรอบหนึ่งนะคะ มีเห็นหน้าขาวนี่นอนอยู่ข้างใน อันนี้อะไรเอ่ย ไก่เหรอ อุ้ยสวยจัง เดี๋ยวอ่านหน่อยว่าเขาชื่ออะไรนะคะ ชื่ออยู่ไหนเอ่ยไม่ใช่นกมาคอนะอันนี้ พันธุ์อะไรเอ่ย น้องคืออะไรตัวนี้เราไม่เห็นป้าย หรือว่านกคะนกแก้วมาคอเหรอไม่เหมือนนะ เหมือนไก่เลยอันนี้นกแก้วมาคอค่ะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของห้างเดอะมอลล์บางกะปินะคะ สวย น่ารัก น่ารักจัง ตรงนี้อะไรเอ่ย อ่านก่อนนะคะ คาปิบาร่าค่ะ คาปิบาร่าถิ่นกำเนิดอเมริกากลางและอเมริกาใต้เป็นสัตว์กลุ่มโรเดน
ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดโตเต็มที่มีน้ำหนัก143ปอนด์ชอบน้ำแล้วว่ายน้ำได้ดีเป็นสัตว์กินพืชน้องน่ารักนี่น่ารักกินอะไรกันอร่อยไหมกินใหญ่เลยคนเยอะนะคะยังเช้าอยู่เลยสวยเชียวนกแก้วอเมซอนเห็นไหมพ่อเอียงคอมองฮัลโหลน่ารัก นี่นกแก้วอเมซอนนะคะ อุ้ย พอบินได้อิสระบินตรงนี้ก็จะเป็นป้อนอาหารสัตว์นะคะอุ้ยกินกันใหญ่เลยหนูแฮมสเตอร์ค่ะหมุนกันใหญ่เลยโอ้ยน่าเดินมากนี่เพื่อนๆซุ้มตรงพวกนี้นะคะนี่คนเยอะมากอ่ะแล้วลิกก็เดินเข้าไปค่ะจ้าเอ๋กระต่ายน้อยค่ะมันไม่ได้จ่ายไง โอ้ยน่ารักจัง3 อย่างค่ะตัวเหรอน่ารักมากเลยคนพรก็น่ารักนะคะตะกร้านิดเดียวมีผักน่ารักอะมีหลายตัวมากนะคะในรังเนี้ยในกล่องเนี้ยมาเร็วไปน่ารักอะป้อนอาหารกระต่ายอ๋อตรงนี้เป็นโซนป้อนอาหารนะคะนี่หนูจะกินตอนนี้มีแต่เจสซี่ถ้าหนูต้องมี เต่าตักปลาค่ะโซนนี้ก็เป็นโซนแบบกิจกรรมนะคะตาย กระต่ายค่ะอันนี้ห้ามป้อนอาหารนะคะอู้เขาหลับกันอยู่2 ตัวฮิปโปแคะค่ะ
น้องน่ารักอ่ะน่ารักโอ้โหอันนี้เข้าไปอยู่ด้วยกันได้เลยนะคะนกคนเข้าไปอยู่ในกรงได้ผมยกไปดูตัวใหญ่กันดูม้านี่ น่ารัก ม้านี่ อะ นะ จับได้ด้วยอ่ะเพื่อนๆเชื่องมากเลยน่ารักจังม้าแคะป้อนอาหารนกในกรงห้ามจับตัวนกนกแก้วพันคอนอใช่ป่ะ เดี๋ยวนะ คนอ่ะจะไม่จับตัวนกนะคะ แต่นกก็บินมาจ้าแจ้มากเลย มีแจกก้าไม้ฟรีด้วย งูบอลไพทอนค่ะ บัตเตอร์ เกี่ยวโอ้ยลูกงูคอนเหรอ แมงป่อง ก็ถ้าไม่ติดก็เจ็บหัว คิดว่าเหมือนลูกหมาตัวนึงว่างั้นเถอะ หมาฟันมันคู่นะแต่ตัวนี้ฟันเหล็กแมวฮะงูลอยมันเล่น หรือว่างูน่ารักกว่า กิ้งก่าเตกูนะคะสีสวยอะตรงนี้เป็นกิ้งก่าเวียดดากอน ตุ๊กแกลายเสือดาว ว้าวทำไมขนลุก เดี๋ยวให้ดูแมงมุม เป็นแมงมุมพันธุ์แปลกๆ
ตัวใหญ่นะคะ มองไม่ค่อยออกแต่เห็นในรูปแบบชัดอะค่ะ นี่รูปแบบนี้ลูกนี่แบบนี้ กบ แล้วก็เลยมีจุด重なってんの見えるกบคอนพร็อก すごいママこのところ อันนี้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย กรีนอีกัวน่ากิ้งก่าขนาดใหญ่สามารถว่ายน้ำได้ดีตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ขอดูหน้าชัดๆหน่อยนะคะ อะไรอ่ะ กบแอฟริกันบลูฟ็อกตัวใหญ่ กิ้งก่าเขียวบาซิลิก สวยอ่ะ เฮ้ย ดุด้วยนะจะออกอ่ะ เฮ้ยงูสีขาว น่าเดินค่ะเพื่อนๆ น่าพาเด็กๆมาเดิน เป็นสัตว์แปลกหายาก อุ๊ย โอ้ยน่ารักมากเลย น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปคู่กับน้องได้นะครับก่อนมือก่อนไหลได้ครับ20 บาทครับน้องเขาแมวน้องเขาแมวครับตัวนี้ดีกว่าเลยครับเป็นอะไรครับเป็นฟางครับขอบคุณครับ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูสล็อตอีกค่ะลิคาใจสล็อตมากเลย ยังไม่เห็นหน้าเขานะคะ อันนี้อะไรอ่ะ นี่พี่เชือ สิงโตค่ะเพื่อนๆน่ารักอ่ะ เขาเหมือนเด็กเลยเล่น นอนเล่นเหมือนหมาเลย มันน่ารัก ตัวขาวขี้เล่น ใครจะเข้าต่อ ไลเกอร์นะคะ เป็นลูกผสมที่เกิดจากสิงโตเพศผู้และเสือโคร่งเพศเมียค่ะนี่น้องน่ารัก ไทเกอร์
น้อง น่ารักอ่ะ เล่นกัน ใหญ่นั่นยันมิ้นอย่าไปเกาะนะมิ้นนี่ตัวห่างๆก็อะไรไม่เป็นแล้วมันจะเข้ามือมายังไงเนี่ยได้นะเจ็บมั้งรู้สึกมันเป็นงานราชาเลยอ่ะไม่จับตรงนี้อ๋อเอาวะ น่ารัก น้องดูรุ่น เมื่อกี้ตอนชนอยู่นะอีตัวสีครีมครีมจ่อยมากเลย อันนี้พอคนออกมาเขาเล่นกันเอง มาประกันคนแล้วนะวิ่งมาได้เห็นไหมล่ะไม่เป็นอะไรเด็กนะคะอีเล่นกัน ยังไม่เจอเขาเลยค่ะ ที่มันตัดพวกสล็อตอ๋อสล็อตนะที่มันกว่าจะลงต้นไม้ได้ใช้เวลาครึ่งวันนะ เมื่อไหร่เขาจะคลานออกมาก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนๆสงสัยจะไม่ได้ดูแล้ววันนี้ ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ สล็อตเอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ปิดคลิปกันตรงสล็อตเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ